นี่ไป คนไม่มีกินรสจัดเนี่ยพูดดีกว่าสกินที่เขาหลับซับซับแบบนี้โคตรจริงเช่นเขาอีกหนึ่งคนพวกที่มันครึ่งเนี่ย